ถ้าผมบอกว่าผมเสียเงินไปกับการเป็นโรคซึมเศร้าราคาหลักล้านเนี่ยคงจะมีคำถามมากมายตามมาเช่นค่ารักษากี่บาทค่ายาเท่าไหร่รักษายังไงโอเคเดี๋ยวคลิปนี้จะเล่าให้ฟังครับนี่คือหน้าตาของคนเป็นโรคซึมเศร้าครับดูเผินๆภายนอกเนี่ยอาจจะดูปกติดีทำงานได้ยิ้มแย้มเหมือนคนทั่วไปแต่นี่คืออันตรายของโรคซึมเศร้าครับเพราะมันมองด้วยตาเปล่าไม่เห็นและบางครั้งอาการต่างๆเนี่ยก็มาโดยที่เราไม่ทันตั้งตัวก่อนที่เราจะประเมินราคาของโรคซึมเศร้านะครับผมอยากจะเปรียบเทียบชีวิตใน1วันในช่วงปกติและช่วงที่เป็นซึมเศร้าให้ฟังเพื่อจะได้เห็นภาพว่าชีวิตของคนเป็นซึมเศร้าเนี่ยต้องเจออะไรบ้างในช่วงปกตินะครับผมเป็นคนตื่นตรงเวลาโดยที่ไม่ต้องใช้นาฬิกาปลุกผมมีรูทีนที่ตรงเวลาทุกวันมามากกว่า10ปีตื่น7โมงกินอาหารเหลวกินไก่ปั่นและไปออกกำลังกาย9โมงออกกำลังกายเสร็จก็ทำงานจนถึง6โมงเย็นทำงานทั้งวันโดยที่ตอนเย็นเนี่ยก็ไปออกกำลังกายอีกรอบหนึ่งช่วงดึกหลังออกกำลังกายเสร็จผมก็จะเรียนหนังสือแล้วก็เข้านอนเป็นเวลาประมาณเที่ยงคืนเป็นคนที่ productive สุดๆเพราะเราเชื่อว่าเวลาเป็นเงินเป็นทองครับแต่ในบางวันที่อาการของโรคซึมเศร้าแย่ลงหรือว่าดิ่งมากๆเนี่ยการตื่นนอนกลายเป็นสิ่งที่ยากผมต้องอัดคาเฟอีนเป็นปริมาณมหาศาลเพื่อหลอกให้สมองตื่นจากนั้นก็แต่งตัวและเสแสร้งว่าเราโอเคเพื่อไปทำงานในระหว่างวันนะครับส่วนใหญ่ก็ไม่สามารถมีสมาธิกับอะไรได้สิ่งที่คิดในหัวเนี่ยก็มีตั้งแต่เรามีชีวิตไปทำไมหรือว่าโลกใกล้จะแตกหรือยังบางทีผมก็แอบรอวันที่โลกจะแตกจะได้ตายไปซะแต่มันก็ไม่แตกสักทีครับดังนั้นผมก็ต้องใช้ชีวิตต่อไปเหมือนถูกขังอยู่ในร่างกายของคนอื่นร่างกายที่เราเคยควบคุมได้เนี่ยก็ค่อยพังทลายเริ่มจากสมองผมไม่สามารถมีสมาธิกับอะไรได้ทั้งการทำงานการเรียนหรือแม้กระทั่งการดูหนังหรือออกกำลังกายกินอาหารก็ไม่อร่อยทำอะไรก็ไม่มีความสุขอีกระบบที่พังนะครับก็คือการกินและการนอนทั้งวันเนี่ยผมไม่อยากกินอะไรเลยแต่พอไม่กินก็ทำให้ไม่มีแรงแล้วก็เหนื่อยทั้งวันทำให้ไม่อยากเล่นกีฬาไม่อยากออกกำลังกายพอทำงานเสร็จกลับถึงบ้านปุ๊บผมก็หลับทันทีตั้งแต่1 ทุ่มแต่ก็มักจะตื่นมากลางดึกและไม่สามารถนอนต่อได้ความรู้สึกคือเหมือนเราติดอยู่ในเปลือกเนื้อหนังที่เราควบคุมไม่ได้บางครั้งเนี่ยมีอาการมือชาขาชาหรือแย่ที่สุดก็คือหน้าชาไม่สามารถควบคุมสีหน้าและน้ำเสียงได้ทำให้บางครั้งเวลาคุยกับคนอื่นเนี่ยครับก็ไม่สามารถที่จะมีสติหรือว่าฟังในสิ่งที่เขาพูดทำให้ตอบสนองช้าบางทีคุยไม่รู้เรื่องทำให้เราไม่อยากคุยกับใครและเลี่ยงการเจอหน้าคนการทั้งหมดนี้ขอเรียกว่าสภาวะดิ่งบางครั้งมันก็มาแบบเฉียบพลันบางทีก็หายไปภายในเวลาไม่กี่วันแต่ยิ่งนานวันเข้าอาการเหล่านี้มันก็ยิ่งอยู่นานขึ้นเรื่อยๆและยิ่งผมอยู่ในสภาวะนี้นานเท่าไหร่เนี่ยก็ยิ่งส่งผลกระทบต่อความไม่มั่นใจในตัวเองผมกลายเป็นคนไม่ยิ้มแต่ต้องเสแสร้งยิ้มเพราะมันเป็นงานผมกลายเป็นคนพูดจาไม่รู้เรื่องทั้งที่เราเคยพูดเก่งยิ่งนานวันเข้าเนี่ยก็ยิ่งรู้สึกผิดหวังกับตัวเองและไม่อยากมีชีวิตอยู่อีกต่อไปปัจจุบันมีคนประมาณ 5% ในโลกนะครับที่เป็นโรคซึมเศร้าและหลายๆคนเนี่ยก็ไม่ได้รู้ตัวหรือได้รับการวินิจฉัยทันทีทำให้เราตอบได้ยากว่าอะไรเกิดขึ้นก่อนกันระหว่างปัญหาต่างๆในชีวิตความเครียดและโรคซึมเศร้าเหมือนไก่กับไข่อะไรเกิดก่อนกันเราก็ไม่แน่ใจครับงานวิจัยของ Kupferberg และ Hassler ในปี 2023 พบว่าโรคซึมเศร้าเนี่ยส่งผลกระทบต่อการใช้ชีวิตและการเข้าสังคมและปัญหาต่างๆในการใช้ชีวิตในสังคมเนี่ยก็ทำให้เป็นโรคซึมเศร้าได้นอกจากนั้นนะครับงานวิจัยนี้ยังพบว่าคนที่เป็นโรคซึมเศร้าเนี่ยมีความไว้วางใจต่อสังคมที่ลดลงมีปัญหาในการควบคุมความโกรธมีปัญหาในการตัดสินใจเรื่องต่างๆที่เกี่ยวกับสังคมและในคนที่รักษาโรคซึมเศร้าจนหายแล้วเนี่ยบ่อยครั้งก็วนกลับมาเป็นโรคซึมเศร้าใหม่ได้ทางที่หายแล้วทั้งหมดนี้นะครับทำให้หลายคนเกิดสภาวะหลีกเลี่ยงการพบปะผู้คนซึ่งยิ่งทำให้การทำงานและการใช้ชีวิตเนี่ยลำบากมากกว่าเดิมกลายเป็นวงจรอุบาทที่วนลูปไปไม่รู้จบนำพาไปสู่ปัญหาด้านความเครียดและการเงินซึ่งเป็นอีกมิติหนึ่งของผลกระทบจากโรคซึมเศร้าครับถ้าใครบอกว่าเงินไม่สำคัญเนี่ยผมคนหนึ่งละครับที่จะเถียงจนขาดใจเลยงานวิจัยปี 2022 ของกวนและคณะเนี่ยพบว่าความเครียดที่เกี่ยวกับการเงินส่งผลต่อสุขภาพจิตทั้งทางตรงและทางอ้อมครับผลกระทบทางตรงเนี่ยคือความเครียดเชิงจิตใจมันส่งผลต่อเรื่องของความเสี่ยงโรคซึมเศร้าได้นะครับส่วนทางอ้อมก็คือผลกระทบของการเปลี่ยนแปลงในวิถีชีวิตต่างๆที่มาจากปัญหาการเงินยกตัวอย่างเช่นความเป็นอยู่ที่แย่ลงการได้รับสารอาหารไม่เพียงพอเพราะการกินต่างๆถูกจำกัดด้วยงบประมาณและยังมีต้นทุนทางสังคมที่ลดลงทำให้ไม่สามารถได้รับการสนับสนุนหรือได้รับโอกาสในการพลิกชีวิตเมื่อเทียบกับคนที่มีต้นทุนสูงกว่าทั้งหมดเนี่ยครับทำให้การรับมือกับวิกฤตต่างๆในชีวิตทำได้ยากขึ้นเรื่อย
ถ้าเกิดว่ามีเงินน้อยทำให้เกิดความเครียดเกี่ยวกับเรื่องของการเงินแล้วก็วนลูปในวงจรของโรคซึมเศร้าไม่สามารถหลุดพ้นได้ดังนั้นเงินสำคัญมากๆนะครับถ้าผมบอกคุณว่าผมเสียเงินไปกับปัญหาสุขภาพจิตเป็นหลักล้านเนี่ยคนคงจะสงสัยนะครับว่าค่าอะไรวะนั้นขอแบ่งเป็น3หมวดหมู่ด้วยกันหมวดหมู่แรกนะครับคือสิ่งที่ผมจ่ายไปเยอะที่สุดก็คือค่าเสียโอกาสหรือว่า opportunity cost นั่นเองครับการที่ผมไม่สามารถทำงานได้เนี่ยมันมีค่าใช้จ่ายแฝงอยู่ในนั้นนะครับผมเป็นนักผลิตคอนเทนต์เป็นวิทยากรซึ่งต้องใช้พลังงานบวกค่อนข้างสูงแต่การเป็นโรคซึมเศร้าเนี่ยมันทำให้ผมไม่สามารถยิ้มหรือคิดไอเดียใหม่ๆได้เวลาเจอคนทักคนที่สังเกตแววตาเนี่ยก็จะคอมเมนต์ว่าทำไมดูเหนื่อยจังยิ่งทำให้เราไม่อยากทำคอนเทนต์และปฏิเสธงานดีๆไปหลายงานและการหลีกเลี่ยงการพบปะผู้คนก็ทำให้คอนเน็กชันต่างๆของผมเนี่ยลดลงเรื่อยๆถ้าเทียบกับช่วงที่ไม่ได้เป็นซึมเศร้าผมเสียโอกาสไปเยอะมากเลยครับตีออกมาเป็นมูลค่าได้เป็นหลักล้านเลยทีเดียวบทหมู่ที่2คือค่ารักษาครับเพื่อผมสามารถกลับมาทำงานได้และสามารถหาเงินได้อีกครั้งผมต้องแสวงหาทุกวิถีทางเพื่อรักษาโรคซึมเศร้าในระยะเวลาสั้นๆนะครับผมพบนักบำบัดจิตแพทย์รวมทั้งหมด6คนด้วยกันมีทั้งในไทยต่างประเทศออนไลน์และออฟไลน์มีทั้งโทรไปคุยไปพบที่คลินิกหรือที่โรงพยาบาลครับปกติแล้วนะครับค่าใช้จ่ายในการรักษาโรคซึมเศร้าก็จะมีเรนจ์ราคาค่อนข้างหลากหลายแล้วแต่ว่าเรารักษาอย่างไรเช่นปกติก็อยู่ที่ประมาณ500 ถึง 1,000 บาทถ้าไปพบจิตแพทย์ที่โรงพยาบาลเอกชนก็อาจจะแพงขึ้นมาหน่อยเช่น 1,000 ถึง 3,000 บาทซึ่งนี่ยังไม่รวมค่ายาและค่าเดินทางเพื่อไปที่คลินิกหรือว่าโรงพยาบาลนะครับทั้งหมดนี้ยิ่งเราเป็นนานและพบแพทย์บ่อยๆเนี่ยค่าใช้จ่ายก็จะสูงขึ้นเรื่อยๆสำหรับผมหมดไปกับหมวดหมู่นี้ประมาณหลักแสนครับเอาไว้ผมจะมารีวิวขั้นตอนการรักษาและยาที่กินอย่างละเอียดในวันหลังนะครับหมวดหมู่สุดท้ายนะครับคือค่าใช้ชีวิตครับสิ่งที่ทำให้ผมค่อยๆดีขึ้นได้เรื่อยๆเนี่ยก็คือการปรับวิถีชีวิตเช่นการปรับเวลาตื่นการปรับการกินออกกำลังกายการปรับการใช้เวลาในแต่ละวันการปรับสภาพแวดล้อมและสถานที่ครับงานวิจัยของคุนิกิในปี 2023 เนี่ยรวบรวมหลักฐานใหม่ๆไว้เยอะมากนะครับที่สนับสนุนว่าการปรับทั้งหมดนี้ส่งผลต่อการทำงานของร่างกายและการทำงานของสมองทำให้การปรับวิถีชีวิตเนี่ยเป็นแนวทางที่ช่วยป้องกันและรักษาโรคซึมเศร้าได้ครับข้อดีของการปรับวิถีชีวิตนะครับคือมันมีตัวเลือกให้เราเลือกได้เยอะมากเช่นการปรับการกินหรือการนอนเนี่ยก็ทำได้ฟรีๆส่วนบางอย่างเนี่ยที่เราปรับเช่นการปรับอาหารที่เรากินหรือการทำอาหารเนี่ยก็ช่วยประหยัดเงินได้ด้วยครับสำหรับผมนะครับการปรับวิถีชีวิตเนี่ยคือสิ่งที่ได้ผลมากๆและผมก็จ่ายเงินไปเยอะมากกับการปรับวิถีชีวิตของผมเองตั้งแต่การย้ายคอนโดไปอยู่ที่ pet friendly ทำให้เราได้อยู่กับแมวที่เรารักการย้ายไปอยู่ติดกับยิม BJJ เพื่อให้เราได้ซ้อมกีฬาที่ชอบทุกวันวันละหลายครั้งการเดินทางไปแข่งกีฬาการเดินทางไปเรียนรู้สิ่งใหม่ๆทั้งหมดเนี้ยฟังดูดีใช่ไหมครับแต่ปัญหาคือการปรับวิถีชีวิตของคนแต่ละคนมันมีปัจจัยไม่เหมือนกันเพราะทุกคนคงไม่ได้พร้อมที่จะมีเวลามาทำกับข้าวหรือออกกำลังกายทุกวันทำให้เราไม่สามารถให้คำแนะนำแบบครอบจักรวาลได้นอกจากนั้นนะครับการปรับบางอย่างเนี่ยก็มีค่าใช้จ่ายซ่อนอยู่เยอะมากซึ่งค่าใช้จ่ายเหล่านี้แต่ละคนก็มีต้นทุนที่จะจ่ายไหวต่างกันดังนั้นจึงไม่ใช่วิธีที่สามารถรับประกันได้ว่าจะได้ผลสำหรับทุกคนแต่สำหรับผมนี่คือสิ่งที่คุ้มค่าที่สุดเพราะมันทำให้ผมสามารถกลับมาทำงานหาเงินได้อีกครั้งครับเคยสงสัยไหมครับว่าคนที่เป็นโรคซึมเศร้าเนี่ยจะทำมาหากินยังไงบอกตรงๆนะครับตอนที่ผมมีอาการหนักๆเนี่ยเราแทบไม่ได้คิดเรื่องการทำมาหากินเลยเพราะแค่จะมีชีวิตอยู่ก็เหนื่อยชิบหายแล้วครับช่วงแรกๆที่อาการผมเริ่มดีขึ้นนะครับผมก็ยังนึกไม่ออกเหมือนกันว่าจะหาเงินยังไงดีแต่เราเริ่มจากการเอาเรื่องราวในการรักษาตัวเองเนี่ยมาลองเขียนเป็นบทความก่อนเพราะว่าเราอยากจะเล่าให้คนอื่นฟังก็มีคนคอมเมนต์ว่ามีประโยชน์แล้วก็ชอบได้กำลังใจพอเขียนไปหลายๆตอนก็มีคนติดต่อเข้ามาให้เป็นวิทยากรแล้วก็มีงานคอนเทนต์เข้ามาเรื่อยๆทำไปทำมาก็กลับมาเป็นนักผลิตคอนเทนต์อีกครั้งครับสำหรับผมตอนนี้นะครับสิ่งที่มีมูลค่าสูงที่สุดเนี่ยไม่ใช่เงินแต่เป็นเวลาครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งช่วงเวลาที่เราอยู่เหนืออาการซึมเศร้าต่างๆและช่วงเวลาที่เราได้อยู่กับคนที่เรารักอาการซึมเศร้าของผมก็ยังมีกลับมาบ้างนะครับดังนั้นการต่อสู้เนี่ยยังดำเนินต่อไปและในโลกทุนนิยมเราก็ต้องทำมาหากินเพื่อหาเงินมาประคองสุขภาพของตัวเองดังนั้นเวลาคือทรัพยากรที่เราใช้หาเงินได้และต้องใช้ให้คุ้มครับถ้าคุณมีเวลาน้อย
ทุกนาทีที่ใช้เนี่ยควรจะก่อให้เกิดความสุขมากที่สุดแต่ถ้าคุณมีเงินน้อยทุกนาทีที่ใช้ก็ควรจะทำให้เราต่อยอดอนาคตได้หรืออย่างน้อยๆทุกบาทที่จ่ายไปควรได้รับความสุขหรือสุขภาพกลับมามากที่สุดครับหวังว่าคลิปนี้จะทำให้ทุกคนเห็นคุณค่าของสิ่งต่างๆในมุมมองที่ต่างออกไปพบกันใหม่เอพิโซดหน้านะครับ